นี่ถ่ายวิดีโออ่ะเจอคนสวยไอ้นี่คนสวยรับมาเหรอครับพี่เฟิร์นหนูพี่เฟิร์นใครดูคิสที่สวยก่อนคิสก่อนเร็วมันจะหักไหมนะคิสก่อนคิสดูเร็วคิสเลยตั้งกล้องไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะส่งต่อมาทางนี้เฟิร์นมันตั้งกล้องไว้ลงไปหมดเลยที่เหรอยูต้องยิ้มด้วยนะไม่เอาไม่เอายูไม่ได้กับหมาพี่เขาจะถ่ายแล้วยูเร็วยูต้องพุ่งไม่เอาไม่พี่เฟิร์นอุ้มมาลูกคนสวยนะยูร้องไห้แล้วน่ะอยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูปด้วยมากนี่ไหนอ่ะพี่ยูกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับลูกมองไม่รู้เลยเก่งโยคะแล้วหนึ่งลูกยิงเลยครับพี่ยูยอมแพ้ก่อนหน่อยแต่ไหนกันนะยอมแพ้